Speedmaster ไม่ได้มีดีแค่ไปดวงจันทร์แต่นี่คือจุดตัดสุดแรร์ระหว่างนาฬิกาอวกาศกับโลกความเร็วระดับตำนาน F1 Speedy สายซิ่งที่โลกลืมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประวัติศาสตร์นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited Omega Speedmaster Reduce Card Michael Schumacher Racing ในรหัส Ref 3510.80.00 Omega Speedmaster Reduce Card Edition ในช่วงปี 1996 ยุคที่โอเมก้าดึงยอดนักขับอย่างมิคาเอล ชูมาเกอร์มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ความพิเศษคือหน้าปัดสี Electric Blue พร้อมโลโก้ Card หรือรายการแข่งรถล้อเปิดหรือ Formula 1 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกาในยุคนั้นตัวเรือน Compact ขนาด 39 มิลลิเมตรแบบนี้แต่กลไกข้างในไม่ธรรมดาเป็นระบบออโตเมติกจับเวลาหรือ Chronograph ในรหัส Caliber 1143 ความลับของรุ่น Reduce คือเข็มจับเวลามันจะเดินแบบ Smooth Sweeping ไม่ได้กระดุกทีละนาทีแต่ถ้าสังเกตดีๆปุ่มกดจับเวลากับเม็ดมะยมจะไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกันเป๊ะเพราะมันไม่ใช่โมดูลจับเวลาวางซ้อนลงไปบนเครื่องเบสฐานนั่นเองปัจจุบันรุ่นนี้กลายเป็นของสะสมที่ตามหากันอย่างมากเพราะว่าราคาในตลาดต่างประเทศขยับขึ้นไปหลักแสนบาทแล้วนะฮะแล้ววันนี้ทาง Modify Watch Company Limited ได้มีโอกาสเซอร์วิสนาฬิกาเรือนจริงกับ Speedmaster Reduce Michael Schumacher Electric Blue เรือนนี้นะฮะซึ่งลูกค้านั้นส่งมาล้างเครื่องปรับเทียบเวลาเปลี่ยนชุดเมติกขัดเซลลูลอยด์แล้วก็เปลี่ยนลานนะครับมาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นเคยเจอกับอุบัติเหตุนะครับทำให้กระจกเซลลูลอยด์เกิดรอยขีดข่วนอย่างหนักแต่ไม่ได้ลึกถึงขนาดที่ทำให้กระจกแตกนะครับถ้าเนื้องานมาแบบนี้นะครับสามารถขัดกระจกเซลลูลอยด์ให้เหมือนใหม่ได้นะครับมาว่ากันด้วยการล้างเครื่องเซอร์วิสล้างเครื่องโอเวอร์ฮอลนะฮะและนี่คือชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกานะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง in-house ของ Omega นะครับแล้วก็มีโมดูลคล้ายๆกับ2892นะฮะแต่มีระบบจับเวลาอยู่ด้านหน้านะฮะนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆประมาณนี้นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องของการทดสอบเวลานะฮะหลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับกำลังเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะเดลต้า25เท่านั้นเองนะครับเท่ากับบวกลบของทุกท่วงท่าไม่เกิน25วินาทีต่อวันนะครับหลังจากที่เราล้างเครื่องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆที่เสียหายนะฮะก็จะนำมาขัดกระจกก็จะได้งานประมาณนี้นะครับกระจกก็ได้มีความเงางามสวยเหมือนใหม่แถมยังได้กระจกเดิมกลับมาโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับและระบบจับเวลาก็กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะฮะที่สนใจจะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามสามารถส่งมาเซอร์วิสได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับรวมถึง Line แอดนะครับซึ่งเป็น Line Official มีแอดมินคอยตอบคำถามให้กับท่านนะครับสามารถส่งรูปนาฬิกาของท่านมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับนาฬิกาที่ผ่านการเซอร์วิสจากทาง Modify Watch ทุกเรือนนั้นเรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา1ปีและเราดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิการวมถึง history หรือว่าประวัติศาสตร์นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ